สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องนะครับวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมปี 2023 แล้วนะครับอิงเชื่อว่าปีนี้แหละถึงคราวที่เพื่อนๆชาวพลิกหลังกล่องทุกคนเนี่ยควรที่จะได้รับผิวปังในฝันของตัวเองได้แล้วแต่ปีนี้เนี่ยอิงเชื่อว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสู่การมีผิวที่ดีเนี่ยก็ยังคงเป็นการมองข้ามการตลาดข้อมูลผิดๆแล้วก็คำแนะนำพังๆทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเราทุกวันนี้โลกสกินแคร์เต็มไปด้วย misinformation หรือว่าข้อมูลผิดๆที่มาจากแบรนด์ที่อยากขายของอินฟลูเอนเซอร์ที่อยากไวรัลหรือว่าคนรอบตัวเราที่แค่ไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นคลิปแรกของปีนี้อิงอยากจะทำอะไรที่แปลกใหม่นิดนึงอิงได้ให้ทีมเนี่ยรวบรวมความเข้าใจผิด30อย่างที่พบบ่อยที่สุดเกี่ยวกับการใช้สกินแคร์เดี๋ยวอิงจะมาเล่นเกม True or False เฉลยความจริงแบบอิงงานวิจัยช่วยให้เพื่อนๆทุกคนได้เบิกเนตรแล้วก็ลบล้างความเข้าใจผิดหลายๆอย่างเกี่ยวกับการใช้สกินแคร์ซึ่งกำลังเป็นอุปสรรคสู่ผิวในฝันของคุณอยู่นะครับวิดีโอนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงแบบ rapid fire เลยนะครับถ้าพร้อมผิวปังในปี 2023 แล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับอิงก็ได้แยกความเข้าใจผิดแต่ละอย่างตามหมวดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้สกินแคร์ในรูทีนกันก่อนละกัน True or false อันแรกนะครับโทนเนอร์ต้องใช้สำลีเช็ดเด็กหน้าห้องว่าจริงไหมไม่จริงนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงหยอดแบบแม็กกี้บนผิวไปเลยประหยัดเงินแล้วก็ไม่สร้างขยะด้วยนะครับอิงว่าหลายๆคนมีความเข้าใจผิดว่าโทนเนอร์คือขั้นตอนทำความสะอาดผิวหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วปี 2023 แล้วเนี่ยอิงขอให้ทิ้งความเชื่ออันนี้เนี่ยออกไปสักทีโทนเนอร์ไม่ได้ทำความสะอาดผิวเพราะว่าไม่ได้มีสารทำความสะอาดหรือว่า surfactants นะครับถ้าใช้โทนเนอร์เช็ดแล้วยังมีคราบดำๆออกมาเนี่ยแปลว่าคุณล้างหน้าไม่สะอาดไปแก้ที่ขั้นตอนนั้นก่อนเนอะไปกันต่อเลยนะครับสกินแคร์ควรเลือกแบบธรรมชาติไม่มีสารกันบูดอันนี้เลือกให้ศัตรูใช่ไหมถ้าใช่ก็ถูกต้องนะครับต่อไปนะครับผิวต้องมีวันพักจากสกินแคร์เบื่อความเชื่อนี้ผิดนะครับ moisturizer ครีมกันแดดแล้วก็ cleanser เป็นอะไรที่ต้องใช้ทุกวันนะครับเป็น core routine ส่วน active ingredients เนี่ยใช้ตามปัญหาและใช้ตามที่ผิวเรารับไหวนะครับอาจจะไม่ต้องใช้ทุกวันก็ได้ลองดูวิดีโอ skin cycling ของอิงเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับทุกสภาพผิวต้องทา moisturizer อันนี้จริงไหมถูกต้องแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะมีสภาพผิวแห้งหรือว่าผิวมันทุกคนต้องทา moisturizer เพราะว่าสภาพผิวแห้งหรือว่าผิวมันเนี่ยเกิดจากอาการที่ผิวเรามีน้ำมันน้อยหรือว่ามากจนเกินไปแต่ไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณน้ำของผิวเลยนะครับผิวแห้งหรือว่าผิวมันเนี่ยสามารถมีผิวที่ขาดน้ำได้หมดเลยซึ่งอย่างที่รู้กันเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ปัญหามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวการอักเสบหรือว่าริ้วรอยเราถึงต้องทามอยส์เจอไรเซอร์เพื่อที่จะเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ลดโอกาสที่น้ำเนี่ยมันจะระเหยออกไปจากผิวได้นะครับสนุกจังเลยเหมือนมาสรุปช่องพลิกหลังกล่องตลอด2 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับข้อต่อไปสกินแคร์ควรแช่ในตู้เย็นจริงหรือไม่โหคำถามนี้ตอบยากมากตอบว่าอะไรดีไม่เสมอไปแล้วกันนะครับใช่นะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยสกินแคร์ที่มันอยู่ในที่ร้อนเกินไปเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพเร็วเนอะถ้าให้อธิบายแบบฉบับเด็กเนิร์ดเนี่ยเวลาที่อุณหภูมิมันร้อนนะครับโมเลกุลต่างๆเนี่ยมันจะสนมากๆมันจะวิ่งไปวิ่งมานะครับชนกันไปชนกันมาจนสร้างความเสียหายให้กันและกันทำให้สกินแคร์เสียหรือว่าหมดอายุหรือว่าเสื่อมสภาพเร็วนะครับหลายคนก็เลยมีความคิดว่าถ้างั้นเอาสกินแคร์ไปแช่ตู้เย็นดีไหมใช่เวลาอยู่ในที่เย็นเนี่ยโมเลกุลต่างๆมันก็จะไม่ซนเท่าไหร่มีความอืดนะครับแล้วมันก็จะตีกันน้อยลงทำให้สกินแคร์เนี่ยมันอยู่ได้ยาวขึ้นจริงๆแต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับก็คือเวลาที่อุณหภูมิมันเย็นลงเนี่ยโมเลกุลน้ำมันจะเกิดความหนาวนะครับมันจะเกาะตัวเข้าหากันและกันนะครับในกระบวนการที่เราเรียกว่า coalescence ซึ่งอย่าลืมว่าสกินแคร์ที่เป็นโลชั่นหรือเป็นครีมเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำมันผู้ผลิตอย่างเราเนี่ยอุตส่าห์ผสมผสานหรือว่า emulsify มันอย่างดีนะครับให้มันเข้ากันได้แบบสวยงามแต่เวลาที่น้ำมันเกาะตัวเข้าหากันนะครับมันจะแยกตัวออกมาจากน้ำมันอีกรอบนึงทำให้โครงสร้างของครีมเนี่ยพังยับหลายๆคนที่เคยเอาครีมแช่ตู้เย็นอาจจะเคยเห็นสิ่งนี้นะครับเวลาที่เราเอามันออกมาจากตู้เย็นเนี่ยเนื้อครีมมันจะเหลวลงไม่มากก็น้อยแปลว่าถ้าเกิดอยากแช่สกินแคร์ในตู้เย็นเนี่ยต้องมั่นใจเลยนะครับ
นะครับว่ามันไม่มีสัดส่วนของน้ำมันอยู่ในนั้นอย่างเช่นเซรั่มวิตามินซีแบบเหลวๆเลยนะครับหรือว่าพวกโทนเนอร์เอเซนส์ที่มีแต่น้ำอย่างเดียวแต่อะไรที่เป็นเนื้อครีมเนื้อโลชั่นมีความทึบมีความขาวขึ้นมาเนี่ยแปลว่ามีน้ำมันนะครับแล้วก็ไม่ควรแช่เด็ดขาดส่วนตัวเนี่ยอิงก็เลยถือคติว่าอย่าหาทำให้มากอยู่ในอุณหภูมิห้องไม่เกิน30องศาหรือว่าตามที่บรรจุภัณฑ์เขาเขียนเอาไว้ข้างหลังก็พอแล้วนะครับจบต่อไปนะครับ natural ปลอดภัยกว่าสังเคราะห์ Ever heard of poison ivy ไม่มีอะไรฆ่ามนุษย์เก่งเท่าธรรมชาติแล้วนะครับเอาอะไรมาปลอดภัยงงสารสังเคราะห์เนี่ยเราควบคุมได้ทุกอย่างเลยนะครับลงไปสู่ระดับโมเลกุลเลยว่าเราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรใครอยากเดินเข้าป่าแล้วไปฟันต้นไม้มาทาบนผิวเนี่ยก็เชิญเลยนะครับแต่อิงขอนั่งอยู่ในห้องแลบตรงนี้แหละ Toner และ Essence เป็นสิ่งจำเป็น Skin Care อะไรจะจำเป็นสำหรับคุณหรือไม่เนี่ยต้องดูที่ Active Ingredient เป็นหลักเช่นถ้าเกิดคุณมีสิวการใช้ Skin Care ที่มี Active Ingredient ช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะก็อาจจะจำเป็นส่วนผสมนั้นน่ะมันจะอยู่ใน Skin Care อะไรไม่สำคัญเลยสุดท้าย Toner Essence Serum ทุกอย่างเนี่ยคือชื่อที่แผนกการตลาดสร้างขึ้นมาถ้าคุณซึมซับสิ่งนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเป็นคนที่เลือก Skin Care ได้เก่งขึ้นมากๆเลย Active Ingredient ไม่ควรใช้หลายตัวเกินไปถูกต้องนะครับได้โปรดพลิกหลังกล่องอ่านส่วนผสมทุกครั้งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเราใช้ Active Ingredient อะไรอยู่และมันจะซ้ำซ้อนไหมคนเราไม่จำเป็นต้องใช้วิตามิน A วิตามิน C AHA BHA LHA PHA benzoyl peroxide azelaic acid niacinamide urea พร้อมๆกันนะครับเข้าใจไหมต่อไปนะครับ Layer Skin Care ยิ่งเยอะยิ่งดีไปที่โต๊ะเครื่องแป้งของคุณนะครับแล้วไปดูซิว่าใน1วันคุณใช้สกินแคร์ทั้งหมดกี่ตัวให้พอสวิดีโอนะครับแล้วไปนับมาให้อิงเดี๋ยวนี้เลยถ้ามากกว่า5เนี่ยเข้ามาใกล้ๆแล้วฟังดีๆนะครับหยุดประโคมสกินแคร์สักทีสกินแคร์รูทีนที่ดีเนี่ยเริ่มต้นจากแค่มอยส์เจอร์ครีมกันแดดแล้วก็เคลนเซอร์ยิ่งเพิ่มขั้นตอนยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการแพ้แล้วก็ระคายเคืองปี 2023 เนี่ยอยากให้ทุกคนหยุดฟังการตลาดหยุดโดนป้ายยาง่ายๆการใช้สกินแคร์ก็เหมือนการเล่นหุ้นนะครับจำไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนVaseline ทาหน้าแล้วปังจริงไหมนะจริงครับ Vaseline หรือว่า Petrolatum เนี่ยเป็นส่วนผสม Occlusive ที่ปังมากๆ Occlusive ก็คือส่วนผสมที่สามารถช่วยลดการระเหยของน้ำออกจากผิวซึ่ง Petrolatum เป็นหนึ่งใน Occlusive ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดที่เรามีณปัจจุบันแล้วนะครับงานวิจัยชี้ว่าไม่ควรใช้ Vaseline เกิน6 กรัมหรือว่า 1.2 ช้อนชาสำหรับหน้านะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับทำให้เซลล์ผิวเริ่มบวมแล้วก็ทำให้นำไปสู่ปัญหาได้มากมายเลยและสำหรับใครที่ชอบมีสิวหินบริเวณรอบดวงตาเนี่ยก็ไม่ควรทา Vaseline ในบริเวณนั้นด้วยนะครับต่อไปนะครับมีผิวที่ดีเริ่มจากการมีเงินเยอะปี 2023 แล้วนะครับขอร้องเถอะเลิกคิดว่าต้องรวยเท่านั้นถึงจะมีผิวที่ดีได้สกินแคร์ที่ดีที่เข้ากับผิวของคุณเนี่ยสามารถหาได้ในทุกงบจริงๆจากคนที่ทำโรงงานสกินแคร์นะครับอยู่กับต้นทุนเคมีทุกวันน่ะอิงพูดสิ่งนี้ได้แบบเต็มปากเลยอย่ารู้สึกท้อจากการดูกลุ่มสกินแคร์ดาราหรือว่าบิวตี้บล็อกเกอร์ที่ใช้แต่เคาน์เตอร์แบรนด์เงินไม่ใช่และไม่ควรเป็นอุปสรรคในการมีผิวที่ดีเลยการมองข้ามการตลาดเพื่อเลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดสำหรับผิวตัวเองให้ได้ตั้งหากเป็นเรื่องที่ยากกว่านะครับทำหัตถการดีกว่าใช้สกินแคร์โหได้ยินสิ่งนี้บ่อยมากอันนี้บอกได้เลยว่าไม่จริงนะครับจริงๆอิงเคยมีวิดีโออธิบายข้อดีข้อเสียแล้วก็ทำแพลนบริหารจัดการเม็ดเงินยังไงให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับปัญหาผิวแต่ละอย่างให้แล้วนะครับสามารถไปดูได้ในวิดีโออันนี้เลยหัตถการหลายๆแบบเนี่ยแน่นอนว่าเห็นผลชัดเจนแล้วก็เร็วกว่าสกินแคร์อยู่แล้วนะครับอย่างเช่น Laser Picosecond สำหรับรอยดำ V-Beam สำหรับรอยแดงไปจนถึงพวก Botox HIFU แล้วก็ฟิลเลอร์ที่ช่วยปรับโครงสร้างของหน้าได้แต่สำหรับอิงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นการปกป้องแล้วก็ดูแลสุขภาพผิวในทุกๆวันนะครับด้วยสกินแคร์พื้นฐานซึ่งก็คือกันแดดเคลนเซอร์แล้วก็มอยส์เจอร์เพราะสุดท้ายแล้วจะทำหัตถการแพงๆไปเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดไม่ปกป้องผิวตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็เหมือนกับการตำน้ำพริกหล่อนหลายแม่น้ำนะครับด้วยความที่หัตถการเนี่ยมันเห็นผลเร็วแต่ว่าแพงมากๆเลยนะครับหลักแสนเลยอะทำให้หลายๆคนคิดว่าต้องมีเงินเยอะเท่านั้นถึงจะสวยได้อิงไม่ชอบ mindset
นี้เลยพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับพอเริ่มทำแล้วเนี่ยมันไม่มีวันพอใจกับสิ่งที่ได้หรอกถึงจะทุ่มเงินลงไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันก็มีให้ทุ่มอีกได้เรื่อยๆเก็ตไหมความสวยหรือว่า beauty standard เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ perception หรือว่ามุมมองของคุณเองเลยถ้าคุณปรับ mindset ให้รักผิวตัวเองในแบบฉบับของมันได้นะคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยคือไม่ได้บอกว่าการทำหัตถการมันผิดนะครับแต่แค่ไม่อยากให้ใครรู้สึก fear of missing out หรือว่า FOMO จากการไม่ได้ทำหัตถการจำไว้ว่า beauty is in the eye of the beholder นะครับเดี๋ยวเรามาดูหมวดสิวกันบ้างดีกว่าดื่มน้ำยิ่งเยอะผิวยิ่งดีจริงหรือไม่ชอบอันนี้มากคำแนะนำสากลเนี่ยก็คือมนุษย์ควรจะดื่มน้ำประมาณ8แก้วหรือว่า2ลิตรต่อวันเป็นปริมาณที่กำลังดีสำหรับสุขภาพร่างกายของเรางานวิจัยชี้ว่าคนที่ดื่มน้ำปริมาณน้อยกว่านี้เนี่ยมีคุณภาพผิวที่ดีขึ้นเมื่อหันมาดื่มน้ำให้ถึงปริมาณนี้แต่ก็มีวิจัยอีกหลายอันเลยนะครับที่พยายามหาคำตอบว่าแล้วถ้าเราดื่มน้ำมากกว่านั้นอีกล่ะผิวเรามันจะดียิ่งขึ้นไปอีกหรือเปล่าเนอะล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งจากเบอร์ลินนะครับเขารวมตัวกันเพื่อรวบรวมวิจัยทั้งหมดที่เรามีบนโลกนี้เกี่ยวกับหัวข้อนี้นะครับแล้วเขาก็ทำสรุปออกมานะครับว่าดื่มน้ำมากจนเกินไปหรือว่ามากไปกว่านี้เนี่ยมันแทบจะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อผิวเลยไม่มีข้อมูลเลยว่ามันจะดีกับสิวผิวแห้งริ้วรอยหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นดื่มน้ำให้พอดื่มน้ำเมื่อหิวนะครับแต่ว่าจำไว้ว่าเราไม่ใช่อูฐเราไม่ใช่แทงน้ำไม่ต้องดิ้นรนดื่มน้ำมากจนเกินไปปวดฉี่เปล่าๆแล้วก็นำไปสู่ภาวะร่างกายขาดเกลือหรือว่าไฮโปไนทรีเมียได้ด้วยนะครับไปกันต่อนะครับสิวเกิดจากผิวสกปรกป้าข้างบ้านที่ชอบบอกให้คนเป็นสิวไปล้างหน้าเพราะสกปรกอะความรู้หรือมารยาทไม่รู้ว่าอะไรมีน้อยกว่ากันนะครับถูจนหน้าหลุดสิวก็ไม่หายหรอกคุณป้าแนะนำว่าให้ศึกษา4ปัจจัยของการเกิดสิวแล้วก็ educate ตัวเองก่อนที่จะมาให้คำแนะนำที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์แบบนี้นะครับทาสกินแคร์วันนี้พรุ่งนี้สิวขึ้นต้องเคลี้ยงสกินแคร์นั้นทิ้งเป็นความเข้าใจผิดที่หลายคนมากๆมีนะครับสิวเนี่ยใช้เวลา2อาทิตย์ขึ้นไปเลยนะครับกว่าที่มันจะก่อตัวแล้วก็ develop ขึ้นมาเป็นสิวที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าหลายคนที่บ่นว่าใช้สกินแคร์วันนี้หรือว่ากินอะไรสักอย่างวันนี้แล้วพรุ่งนี้สิวขึ้นเลยเนี่ยต้องใจเย็นๆก่อนนะครับสิวเขาไม่ได้ขยันทำ OT ขนาดนั้นนะครับ she doesn't get paid enough for that สิวคืออาการแพ้อันนี้หลายๆคนเข้าใจผิดเยอะมากๆเหมือนกันจำไว้เลยว่าสิวไม่ใช่อาการแพ้สิวเกิดจาก4ปัจจัยนะครับการผลิตน้ำมันมากเกินไปการอุดตันของรูขุมขนเชื้อแบคทีเรียแล้วก็การอักเสบซึ่งไม่มีอะไรในนี้เกี่ยวกับการแพ้เลยอยากให้นึกถึงอาการแพ้เนี่ยเหมือนกับการที่ร่างกายของเรามันต่อต้านสารอะไรบางอย่างอยู่คล้ายๆกับเวลาที่เราแพ้อาหารซึ่งอาการแพ้บนผิวเนี่ยมันมักจะเป็นผื่นหรือว่าความแดงนะครับหรือว่าตุ่มเล็กๆที่ไม่มีหัวถ้าไม่มั่นใจเนี่ยแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอเลยเขาจะได้วินิจฉัยให้เราได้ถูกต้องนะครับเราจะได้รักษามันได้อย่างถูกวิธีอาการดันสิวไม่ควรเกิน1เดือนถูกต้องนะครับอิงเน้นเสมอเลยว่าใครที่ใช้พวกส่วนผสมกรดหรือว่าวิตามิน A ที่มันผลัดเซลล์ผิวเกิน1เดือนแต่สิวยังเผลอแบบปะทุออกมาเยอะมากๆทุกวันเนี่ยไม่ได้เรียกว่าดันสิวนะครับเรียกว่าดันทุรังแล้วให้ปรึกษาคุณหมอเพื่อปรับแผนการรักษาสิวโดยเร็วนะครับวิธีรักษาสิวให้หายเร็วคือทำให้มันแห้งจนหลุดออกมา please stop please หยุดนะครับสิวเกิดจากอาการอักเสบแล้วก็เกราะป้องกันผิวที่พังการยิ่งใช้สครับยิ่งใช้กรดนะครับหรือว่าพวกยาแต้มสิวที่มันมีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กเยอะๆยิ่งทำให้ผิวแห้งตึงแล้วก็เกราะป้องกันผิวพังยับสิวก็จะหายช้าลงแล้วก็หายด้วยรอยดำรอยแดงต่างๆที่อยู่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราไปอีกชาติหนึ่งโอ้อันสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยสิวควรกดออกทุกครั้งไม่จริงนะครับปกติเนี่ยสิวที่มีหัวเล็กๆเนี่ยอิงก็จะใช้พวกส่วนผสมอย่างเช่นวิตามิน A หรือว่าเบนโซเพอรอกไซด์หรือว่าใช้พวกแผ่นแปะสิวดูดน้องออกมานะครับมันจะได้หายเร็วแบบไม่ทิ้งรอยเอาไว้มากจนเกินไปแต่ถ้าสิวอักเสบไม่มีหัวแล้วมันอยู่ลึกใต้ผิวของเราเนี่ยอิงจะไปที่คลินิกโดยเร็วเลยนะครับห้ามบีบเด็ดขาดนะครับให้คุณหมอดูแล้วก็อาจจะฉีดสิวเพื่อให้มันยุบลงไปเองเมื่อก่อนเคยพยายามบีบสิวที่มันไม่มีหัวแบบนี้นะครับโอ้โหแบบแค่คิดก็ขนลุกแล้วนะครับขอโทษผิวตัวเองมากๆเลยหมวดต่อไปนะครับ True or False เกี่ยวกับ Skincare Brightening หรือว่าเพิ่มความกระจ่างใสอันแรกเลยนะครับก็คือกินน้ำมะเขือและข่าวหน้าหนึ่งหมอผิวหนังขิดหวั่นตกงานเพราะดอยคำ Let's get real here okay next ต่อไปมะนาวขัดผิวทำให้ขาวพูดออกมาได้เฮงซวย
ถ้าคิดว่าฉันแค่ขู่คิดใหม่ได้เลยนะอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้ดีกันแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นไอเดียดูแลผิวที่แบบยอดแย่อันดับต้นๆเลยมะนาวค่า pH เป็นกรดมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ2ซึ่งผิวของเราอยู่ประมาณ 5.5 เนอะแปลว่านำไปสู่ความแดงแสบระคายเคืองได้มากๆทำให้เกิด chemical leukoderma หรือว่าความด่างของผิวได้ด้วยและมะนาวก็มีสารพวก phoranocurmins กับ psoralen ด้วยนะครับที่ถ้ามันโดนแสงแล้วเนี่ยนำไปสู่ phytophotodermatitis หรือว่าพวกตุ่มต่างๆบนผิวได้อีกน่ากลัวมากๆเลยอยากขาวควรสครับผิวทุกวันใครเขียนคำถามนี้หักเงินเดือนนะครับหยุดสครับผิวหยุด over exfoliate สักทีนะครับนี่ปี 2023 แล้วถ้าใครยังสครับผิวอยู่เนี่ยเลิกเถอะหันมาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์หน่อยยิ่งสครับผิวเกราะป้องกันยิ่งพังยิ่งนำไปสู่อาการอักเสบแล้วก็ปัญหาผิวอีกมากมายเลยนะครับรวมถึงความคล้ำกว่าเดิมด้วยถ้าอยากผลัดเซลล์ผิวแนะนำว่าให้หากรดอ่อนๆนะครับหรือว่าทำ chemical exfoliation นะครับจบวิตซีไม่ควรใช้คู่กับ niacinamide ผิดนะครับใช้ด้วยกันได้แล้วก็ใช้ด้วยกันดีด้วยเพราะมันเสริมประสิทธิภาพของกันและกันนะครับช่วยให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสได้แบบรวดเร็วยิ่งขึ้นใครที่พูดว่าใช้ด้วยกันไม่ได้เนี่ยต้องออกมาจากถ้ำก่อนนะครับแล้วก็อ่านเปเปอร์หลังยุค 1980 บ้างมาดู true or false หมวด anti aging หรือว่าลดริ้วรอยกันบ้างนะครับคนมีอายุต้องใช้สกินแคร์แพงไม่ใช่นะครับทุกครั้งที่คนมีอายุมาขอคำแนะนำสกินแคร์จากอิงนะจะต้องพูดเหมือนกันหมดเลยว่าอยากได้อะไรที่ทำมาสำหรับคนมีอายุโดยเฉพาะเพราะว่าสกินแคร์ที่เด็กๆใช้เอาผิวพี่ไม่อยู่อะน้องมันจะเอาไม่อยู่ตรงไหนคุณพี่ส่วนผสมก็คือส่วนผสมมีแต่การตลาดเท่านั้นแหละที่พยายามจะสร้างแคตตากรีสกินแคร์สูงวัยขึ้นมาและขายแพงเกินความจำเป็นเพราะเขารู้ว่าคนมีอายุคือคนที่มีเงินเยอะและส่วนใหญ่สกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์พวกนี้แทบจะไม่เคยมีงานวิจัยสนับสนุนเลยมีแต่การตลาดสนับสนุนอย่าให้ต้องเอ่ยชื่อนะครับ ละแม่ ฟังดีๆนะครับหาวิตามิน A หาเพปไทด์แล้วก็ทากันแดดเยอะๆแค่นั้นจบเซราวีก็ใช้ได้อิงกุก็ใช้ดีนะครับการทาคอลลาเจนทำให้ริ้วรอยดูจางลงผิดนะครับคอลลาเจนมีขนาดโมเลกุลใหญ่มากๆเลยนะครับมันไม่สามารถลงไปลึกถึงชั้นผิวหนังเดอร์มิสหรือว่าผิวหนังชั้นล่างของเราที่ซึ่งคอลลาเจนธรรมชาติของเราอยู่ได้คอลลาเจนแบบทาเนี่ยอย่างมากเลยก็เป็นได้แค่ humectant นะครับหรือว่าตัวที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นชั่วคราวแบรนด์ที่ชอบเคลมแรงนะต้องไปพัก anti aging ที่ดีที่สุดคือวิตามิน A ไม่ใช่ครับ anti aging ที่ดีที่สุดคือการทากันแดดพูดถึงกันแดดนะครับมาดู true or false ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับครีมกันแดดกันต่อดีกว่าเราไม่ควรหวังผลการป้องกันแดดจากเมคอัพที่มี SPF จริงหรือไม่ถูกต้องแล้วครับไม่คือจริงๆหวังได้นะแต่ว่าเราต้องหวังด้วยนะครับว่าจะไม่โดนคนรอบตัวมองแรงใส่เพราะสมมติว่าเราใช้ Foundation SPF 50 ใช่ไหมเขาไม่ได้โกหกนะครับมันคือ SPF 50 จริงๆแต่การจะได้ค่าการป้องกันนั้นเราต้องทาให้ถึง1/4 ช้อนชาสำหรับหน้ามาตรฐานเหมือนกับกันแดดทั่วไปเลยถ้าอยากได้ลุค Y2K แบบนั้นก็เชิญเลยนะครับ but it's not the mood that I'm going for in 2013 กันแดดแบบ mineral อ่อนโยนกว่ากันแดดแบบ chemical ไม่จริงนะครับเมื่อก่อนอิงก็เชื่อสิ่งนี้นะจนมารู้ว่ามันเป็นแค่การตลาดจากแบรนด์ Clean Beauty ที่พยายามสร้างความกลัวเท่านั้นกันแดด chemical ที่ใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆพวกตระกูล Tenasorb หรือว่า Uveno เนี่ยประสิทธิภาพดีมากปลอดภัยมากนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสดีมากถ้าสายคลีนอยากจะเดินหน้าขาววอกแบบลอยตุ๊บป่องมาแต่ไกลด้วยฟิลเตอร์ Mineral เนี่ยก็เชิญตามสบายแต่อิงขอไม่ทรมานตัวเองแบบนั้นดีกว่าอาหารเสริมช่วยป้องกันแดดได้จริงหรือไม่ไหนกลับมาก่อนกลับมาโลกมนุษย์ก่อนนะครับอย่าเพ้อเจ้อให้มากสารต้านอนุมูลอิสระแบบ Polypodium leukotomus นะครับอย่างเช่นที่อยู่ใน Heliocare เนี่ยก็มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างว่าสามารถช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสง UV ได้แต่คาดเดาได้ว่าปกป้องได้แค่ประมาณ SPF 5-7 เท่านั้นสุดท้ายแล้วไม่สามารถทดแทนครีมกันแดดได้ทากันแดดครั้งเดียวอยู่ได้ทั้งวันไม่ได้นะครับอย่าโดนการตลาดแย่ๆแบบนี้หลอกนะกันแดดทุกตัวเสื่อมสภาพหมดหลังจาก 2-4 ชั่วโมงของการทายังไงก็ต้องทาซ้ำถ้าเกิดเจอแดด
เยอะๆใครกลัวอุดตันก็ให้ล้างหน้าก่อนแล้วค่อยทาได้แต่ส่วนตัวนะอิงพบว่าตัวเองล้างหน้ายิ่งบ่อยยิ่งระคายเคืองเยอะส่วนตัวอิงทาทับไปเลยเหมาะสำหรับสภาพผิวของอิงมากกว่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกทาจริงๆก็ให้กางร่มกัน UV เอาได้เหมือนกันนะครับร่มกัน UV ของอิงกุก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ได้ค่าการป้องกัน UPF 50 บวกเลยส่งทดสอบที่หลักที่ยุโรปเลยแต่ว่าของใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีแพลนทำล็อต2ด้วยถ้าหมดแล้วน่าจะหมดนานเลยใครสนใจเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างกับ True or False ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสกินแคร์ที่หลายๆคนมีหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้เบิกเนตรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนยังมีข้อมูลที่แบบเคยได้ยินมาจากใครสักคนนึงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวอิงจะพยายามไปตอบให้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับมันก็จะช่วยอิงได้มากๆเลยฝากติดตามอิงได้บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะครับช่วงนี้อิงก็ทำ TikTok มากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มี IG กับ Facebook Page ด้วยก็อาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับสกินแคร์ที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วไว้แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า